มาถึงข่าวต่อไปบ้างนะครับ วัตถุดิบมาไกลจากดาวเสาร์เขาว่าเดี๋ยวดาวเสาร์มันมีอะไรอยู่บนดาวด้วยเขาบอกอย่างนี้มันมีไข่เจียวหมูสับเนี่ยไปขายจานละ220 บาทไปขายแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันแพงขนาดนี้มาจากดาวเสาร์หรือไงเป็นกิมมิคเขาเหรอคือไม่ใช่คือมีคนเนี่ยนะฮะเขาไปกินข้าวมีราคาแล้วเขาไปกินข้าวนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏไม่ได้มีการมาแชร์กันใน Facebook นะฮะชื่อ Facebook ว่าระบายนะได้แชร์ภาพข่าวนะครับหนุ่มไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอร้านอาหารตามสั่งนะครับแต่ไม่คิดราคาโหดสั่งอาหารไปนิดเดียวนะฮะเช็คบินมาเนี่ยเขาบอกว่าลมแทบจับเลยนะฮะโดยมีเนื้อหาระบุบอกว่าสั่งกะเพราไปเนี่ย2 จานไข่เจียวหมูสับอีก2 จานแกงจืดเต้าหู้หมูสับ2 จานน้ำอีก4 ขวดข้าวเปล่า1 โถนะฮะจากร้านอาหารแห่งหนึ่งบริเวณท่าเรือนวลทิพย์จังหวัดระยองทั้งหมดเนี่ยพอคิดเงินมา 1,430 ไข่เจียวจานละ200หรอที่ชาวโซเชียลเองก็ได้มีการแบบว่าออกมาพูดกันนะครับว่าโอ้โหทำไมไข่เจียวเนี่ยมันถึงได้แพงขนาดนี้หลังจากนั้นนะฮะชาวเน็ตเขาก็เลยมีการออกมาเหมือนกับกระแนะกระแหนกันนะเขาก็บอกอย่างนี้เขาบอกวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับบอกว่าร้านค้าอาหารดังกล่าวสาเหตุที่ราคาแพงเนี่ยเพราะว่าหมูเนี่ยนะเป็นหมูคุโรบุตะนำเข้าจากญี่ปุ่นสาหร่ายน้ำลึกจากมหาสมุทรแอตแลนติกไข่ไก่ฟาร์มปิดจากออสเตรเลียข้าวหอมมะลิ100%จากทุ่งกุราร้องไห้กะเพราปลูกแบบไฮโดรโปรนิกส์น้ำแข็งจากขั้วโลกใต้ต้มจืดสาหร่ายทะเลเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกไปดำเอามาจากทะเลแคริบเบียนไข่เจียวหมูสับเป็นไข่ไก่เดือน9ใส่หมูจากขั้วโลกเหนือกะเพราหมูสับนะฮะหมูมาจากขั้วโลกเหนือกะเพราในกลุ่มนี้แอฟริกาใต้ต่างๆนะเขาก็กระแนะกระแหนกันมาอย่างนี้ราคาถือแพงขนาดนี้หรือไงปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมนะฮะทางพันตำรวจเอกกฤษณะนะฮะวรรณบดีนิมิตรเนี่ยถ้าเป็นผู้กำกับอยู่ที่สถานีภูธรที่บ้านเพนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยก็ได้เดินทางไปร้านดังกล่าวซะเลยกุ้งกริ้งครับอย่าไปเขาจะมาฟ้องเราไหมก็ลูกมันออกมันยังไงกุ้งกริ้งพบกับเจ้าของร้านชื่อคุณธีรวุฒิตั้งทวีสุขเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ตกเป็นข่าวนี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะจะฟ้องพี่มาคนเดียวมันมีภาพอยู่ก็ภาพมันมีอยู่อ่ะก็ฟ้องคนปล่อยภาพไปนะผมไม่ไงหมูกุโรบุตะนี่นะครับเสร็จปุ๊บนายธีรวุฒิเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเปิดร้านนี้มาได้40 ปีแล้ววันนี้เนี่ยนะเกิดเหตุว่าตนเนี่ยไม่อยู่ร้านมีลูกน้อง2 คนเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเนี่ยมาขายนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีลูกค้าเนี่ย6 คนเป็นผู้ชาย5 คนผู้หญิง1 คนเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านเขาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะบอกจะรอระหว่างรอลงเรือไปที่ปักเสม็ดเนี่ยนะครับก็เลยไปสั่งอาหารอย่างที่บอกไปนะนู่นนี่นั่นรวมมาแล้วเนี่ย1,430 บาทโดยเด็กในร้านก็ทำอาหารจานใหญ่ทั้งหมดเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกอาหารของเขาเนี่ยนะฮะจานใหญ่มากๆนะครับไข่เจียวเนี่ยอยู่จานละ240เนี่ยนะฮะซึ่งจะใช้วัตถุดิบเนี่ยเป็นเนื้อหมูมากกว่าปกตินะครับเช่นกระเพราหมูเนี่ยจะใช้หมูเนี่ย7-8 ขีดต่อ1 จานบอกราคาหมูในตลาดตอนนี้ก็ราคาเนี่ยนะฮะโลนึงเนี่ย140-150 บาทแล้วแต่เขาจานหนึ่งเขาใช้7-8 ขีดจริงหรือเปล่าเนี่ยน่าจับมาชั่งเหลือเกินคือนั่นจริงเมื่อกี้เขาก็ให้เราดูรูปอยู่นะมันก็นิดเดียวนั้นมันไม่น่าจะถึง7-8 ขีดนะลูกน้องก็บอกว่าวันนั้นลูกค้าเนี่ยที่มากินเนี่ยบอกว่าสั่งกะเพราหมูพิเศษนะต้มจืดก็เป็นหม้อไฟไข่เจียวหมูสับอีก1 จานมีไข่4 ฟองหมูบดอีกประมาณ4-5 ขีดมารู้ทีหลังนะครับว่ามีข่าวลงเนี่ยตกใจนะฮะและที่ร้านก็ยังขายอาหารตามปกตินี่แหละนะครับข้าวราดแกงต่างๆข้าวราดต่างๆนี่ก็50 บาทเท่านั้นเองส่วนทางพันตำรวจเอกกฤษณะนี่เขาก็บอกนะครับบอกว่าวันนี้เขาไปดูด้วยตัวเองแล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาก็ไปดูแล้วเนี่ยนะฮะในใบสั่งอาหารเมนูเนี่ยก็มีราคาบอกเอาไว้อยู่แล้วแล้วเท่านี้ไหมไม่ใช่ก็นี่ไงอย่างที่เห็นเขาก็บอกอย่างนี้เขาก็บอกว่าคนกินบางทีก็ต้องดูราคาด้วยเหมือนกันเขาขายราคานั้นจริงๆขายราคานั้นจริงๆนะฮะแต่ทีนี้คนกินเนี่ยเขาบอกทีนี้คนขายบอกมีราคาเนี่ย3 ระดับก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ไปเนี่ยไปสั่งระดับแบบไหนก็จานใหญ่จานกลางจานเล็กกันนะแต่จะไปเอาผิดก็ลำบากนะคือตอนนี้ก็เลยต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูมันมีไซส์แบบเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้เขาอาจจะเห็นว่ามาหลายคนอะไรไข่เจียวเท่าไหร่ไข่เจียวถูกที่สุดเท่าไหร่นะคะมองไม่เห็นนะ180 ค่ะ180ไข่เจียวกุ้งสับ160นี่บุญแล้วนะอย่าไปเจ๊ไฝนะเป็นพันไข่เจียวเอาไม่เคยไปเหรอเป็นพันเจ๊ไฝที่ตรงประตูพีราดไอ้ผัดซีอิ๊ว250จานหนึ่งแต่โอ้โห
ควรให้เขา อร่อยใช่ไหม ปู เขาเป็น อย่างนี้เป็นก้อนๆ ผมกินเนี่ยผมตอน อร่อย ตัวเล็กๆ อ เลย ร่อยที่สุดแล้ว เนี่ยตัวเล็กๆนั้น ต้องให้เขาไป แต่พี่ไม่กล้าจะพูดหรอก ทีนี้ก็ต้องเอาเงิน7-8 เดี๋ยวเขา พั มาน ไป ฟ้อง เลยนะ ผมกลัวเดี๋ยวไปกินเขาเอายาเบื่อให้ผมกิน ไม่บ้าเจ๊ฝ่ายเขาไม่ เจ๊ฝ่าย ใส่ เขาก็รู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้ว เขารู้กันมา ใครไปเนี่ย แล้ว ก็ต้องรู้ ใครจะกินก็กินใครไม่กินก็กินนะก็เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาพูดนะ กินก็กินไม่กินก็ กินไม่กิ กิ น น อยากกิน นะเลือกเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ เอา กิน ที่ ก็ไม่กิ เรา น สบายใจจะเลือกอะเนอะวันหลังก็ดูราคาก่อน นี่พูด แต่ร้านกุ้งกิ้งเมื่อกี้นี่นะ เราถือว่าเราโปรโมทร้านให้คุณแล้วนะ คุณต้องส่งมาที่ไทยรัฐนี่หน่อย มาชิมหน่อยที่มันสม อ ค ร่ ว อ ร ย รา ไหม คา อะไรอย่างงี้เนาะ พรุ่งนี้ส่งมาเลยที่ไทยรัฐเดี๋ยวเราจะกินกัน มาไหมอ่ะวันศุกร์ไหมวันศุกร์ วันศุกร์ก็ได้ส่งมา ไม่ส่งอีก ให้เวลาเพราะว่าเห็นว่าอยู่ไกลหน่อย วันศุกร์ วันศุกร์ ส่ง นะ มา เดี๋ยวจะลองกินดูว่า ลองชิม ราคาเนี้ยมันสมควรไหมนะไข่เจียว200 กว่าเนี่ยแล้วก็กระเพราเนี่ยส่งมาให้หมดเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันดู โอเค โอเคอ่ะ ครีมรสช็อกโกแลต เชิญครับ อร่อยเลย ผมกินไปแล้วกินหนึ่ง ก็ อัน เป็น ผม บัต ฉีก เต เอ อง ร์มากๆเมื่อกี้ เชิญครับคุณมาครับ โอเคค่ะ ลูกสาวดิฉันค่ะชมพู่นะคะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็ลงรูปและลูกแฝดของเธอนะคะ ซึ่งดูกันจะๆไปเลยนะชัดๆเจนๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าดูรู้ไหมว่าคนไหนอ่ะที่เป็นสายฟ้าคนไหนที่เป็นพายุมองออกไหมโดยรูปล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นรูปของน้องฝาแฝดที่กำลังนอนหลับ พายุ ฝันดีจะนอนน่ารักมีเท้าข้างด้วยนะ น่ารักจังเลย จ๊ะ คนนี้พายุไหม อันนี้ไม่แน่ใจมาก แต่ว่ามีแคปชั่นเขียนเอาไว้นะว่า you may say I'm a dreamer นะหรือว่าแฮชแท็กว่าเพราะผมสะดวกแบบนี้ น่าจะ งานนี้แฟนๆ รอชมความน่ารักของน้องแฝดนะที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารัก แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ แถมยังถามกันอยู่ด้วยว่าสรุปแล้วคนนี้คือแฝดพี่หรือว่าแฝดน้องกันแน่นะฮะงานนี้ต้องรอให้แม่ชมหรือว่าพ่อน็อตเนี่ยเข้ามาเฉลยจริงๆฉันเองก็ยังงงอยู่ ยังดูไม่ออกใช่ไหม ยัง คะ ดูไม่ค่อยออก คน ตอน นี้ แร น่าก จะ กันดู เป็นพายุ ออก มา แล้วพอตอนนี้มันก็เริ่มไม่ออกแล้วว่ามันดู ยิ่งโตยิ่งเราก็จะดูไม่ออก เอ อะ อ คนนี้สายฟ้า โอ้ยแน่ใจเหรอเราก็มอง ใช่ ไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้น่าจะน้องพายุ คนเมื่อกี้พายุเนาะคนนี้สายฟ้าไม่รู้เดาเอาเหมือนกัน เห็นไหม ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่า มันเล็งอยู่ว่าอันนี้เหมือนกันตรงไหนนะอย่างเงี้ยเอามาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ค่ะ ครับ วิดจะเกิดดราม่า อะไรกัน เวียแพนเค้กแล้วก็เบลล่า ทำไมอ่ะ คือเรื่องมันเกิดที่ว่าคุณเวียเนี่ยนะคะเขาก็ไปที่งานหนึ่งซึ่งงานนั้นเนี่ยคุณแพนเค้กก็ไปด้วย แล้วคุณแพนเค้กเองเขาก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าคุณเวียจะมาร่วมงานก็เลยบอกว่าออกอาการไม่ค่อยสบอารมณ์นักทำไมไม่แจ้งกันก่อน ด้านฝั่งคุณเวียก็แคร์ความรู้สึกของคุณแพนเค้กไม่น้อยก็มีการบอกชัดๆระบุไว้เลยล่วงหน้าไปก่อนแล้วในหมายเชิญที่สื่อนะคะบอกว่างดให้สัมภาษณ์ ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ เพราะว่าหวั่นไปเองคิดไปไกลว่าอาจจะกระทบกับคุณแพนเค้กที่มาร่วมงานด้วยหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วคุณเวียก็เปลี่ยนแผนค่ะทำตัวน่ารักตัดสินใจใหม่เลยยอมออกมาให้สัมภาษณ์อย่างหล่อแน่นอนว่าเป็นประเด็นอัปเดตเลิฟค่ะ เรื่องความรักของเขาที่เพิ่งควงกันไปตลอดอยู่ที่โตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นกับคุณเบลล่านะคะหนุ่มเวียกับสาวแพนเค้กก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป มีแฟนใหม่กันเรียบร้อยแล้วเรื่องรักๆเลิกๆก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าไปกันไม่รอดก็ต้องทางใครทางมัน แต่จะจบยังไงให้สวยงามนั่นแหละต้องหาทางออกให้ดีก่อนนี่ประมาณอย่างนั้น โดน จริงเรื่องมันก็ผ่านๆไปแล้ว ใช่จริงๆก็ไม่มีอะไร แตงโมนิดนึงไหม แตงโม ก่อน แต ที่ งโม จะ มีอะไร เชิญ คะ จบแตงโมก็เหมือนกับจะกลับไปอยู่มีคืนดี ไป กับ ค แต บ ง กับแตง เอาจริงเหรอ ก็เรื่องเป็นอย่างนี้คือต่างคนก็ต่างแบบว่าเฮิร์ตกันมาหมดแล้วนะใช่ไหมแตงเองเขาก็เพิ่งเลิกนั้นแตงโมเนี่ยเขาก็เลยแท็กไปถามบอกว่าโอเคไหมยืออย่างนี้เป็นต้น โอเคไหม่ยือ เหรอ ผู้ชายก็บอกว่าโอเค โอเค แล้วที่ ยู พอดีแตงโมเขามันจะไปเกาหลี อืม ก็เลยบอกว่าไปกันไม่ยืออะไรเงี้ย แตงตอบว่า ก็โอเคสิยู อ่า ก็เลยไปกัน โกโก้ละยูอ๋อเหรอ โกโกลียู แต่ถ้ากลับมารักกันก็โอเคเนอะ ใช่ โอเค พูดแรก คือ ที่ ผมว่า เรียนหนังสืออยู่ด้วย คือ กัน มันก็ เล เป็น ย ไปได้นะคนเราคือถ้าเกิดคบกันแล้ววันหนึ่งมันไปกันไม่ได้ แล้วมันก็แยกจากกันไป เพราะวันหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างไปเรียนรู้ชีวิตซึ่งกันและกันของแต่ละคนนั้นเป็นยังไง ถ้ามีโอกาส แล้วอาจจะกลับมาคบกันได้อีก ถูกไหมครับพี่มา ครับ หนูพูดถูกใช่ไหมครับ แต่ของพี่หนุ่มนี่ไม่มีใครกลับมาทั้งคนเลยนะ ฮะ ของแกนี่ไม่มีใครกลับมาเลยนะ ไปแล้วไปเลยนั่นน่ะแกคงน่ากลัว อันนั้นก็โกโกโกดีกว่าของ ไปดี พี่ กว่าคือเขาจะมีชีวิตที่ดีไงแต่อันนี้คือเขาอาจจะแบบ โกโก้ ไปเรียนรู้ชีวิตแล้ววันหนึงเขากลับมา จบดีทุกคนถูกไหมคะ ใช่เขาหาทางออกมาดีแล้ว ไปดีกว่า ผิด คุณผู้ช ศีล ม นะแอนที่พูดโกหก เราหมด นะ เวลากันแล้วพอดีเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันนี่เนาะ แต่เวลาพอกลับมาใหม่แล้วอะไรๆมันก็เข้าใจมากขึ้น ที่เป็นด้วยใช่ไหมแต่างนั้นแหละใช่ไหม เอาไหม โอเค ลาดีกว่า ลาดีกว่า ณผู้ชม ค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง 32